lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวลาปฏิตฟองนะคะซึ่งเป็นย่านเมืองเก่าอันโด่งดังของเมืองสตราสบูร์กที่ขึ้นชื่อเรื่องบ้านไม้ครึ่งปูนสไตล์อันซัสเรียงรายริมคลองบรรยากาศเงียบสงบและโรแมนติกมากๆและที่นี่เป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่สวยที่สุดของเมืองเต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปสวยๆและเสน่ห์แบบยุโรปคลาสสิกเดี๋ยววันนี้เราจะพาเดินเล่นชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะตามมาเลยค่ะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปปฏิฟองนะปะLì, ma guarda, è vicino. ลาเปติฟรองส์คือย่านเมืองเก่าอันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสตราสบูร์กตั้งอยู่ริมคลองในอดีตเคยเป็นที่อยู่อาศัยของช่างฟอกหนังชาวประมงและช่างโรงสีปัจจุบันโดดเด่นด้วยบ้านครึ่งไม้สไตล์อันซัสที่เรียงรายริมคลองสะพานเล็กๆและทางเดินหินให้บรรยากาศเงียบสงบโรแมนติกและสะท้อนประวัติศาสตร์กับวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างชัดเจนค่ะ
Ah d'accord, que des loups, je pense que ça veut dire que non, c'estและตลาดสถานบุป้าโบสถ์อลังการมาก ป้าหนูil est magnifique la soirée là Ah, c'est vrai, bon. ใหญ่มากป้า สวยมากเราดื่มครั้งแรกที่เราลองชิมไวน์ร้อนนะคะทุกคน เป็นสัญลักษณ์ของตลาดคริสต์มาสนะ ชิงปะ Là, pas.